นะครับอันนี้ก็เป็นดันใหม่อีกดันหนึ่งนะครับก็ดันไซเลนนะครับอยู่ด้านล่างตรงนี้ตอนแรกหาไม่เจอเหมือนกัน มาซ่อนอยู่ตรงนี้เลเวล90ถึง110เหมือนกันนะครับลองกันดูเลยผมไม่เคยลงเหมือนกันอันนี้ครั้งแรกโอ้อะไรนี่คุยนะครับเส้นทางแห่งโชคชะตามนโชคชะตาไปตามลูกศรครับแมวเอ๊ะเหมือนเสาค้ำเลยเอ่อเหมือนเสาค้ำเลยเหมือนเสาค้ำเลยมีหมาป่าแลนะครับอันนี้แบบแวะเปิดกล่องเดี๋ยวนะทำไมไม่มีผลอ๋อมีตัวมาส่งพลังป้องกันมาให้นี่เองน่าจะใช่นะครับเมื่อกี้ตีไม่เข้าร้อยเข้าไหมเข้าวันนั้นเราต้องตีตัวที่เป็นเกาะให้ด้วยนะครับถึงจะตีตัวบอสเข้าเอาอีกแล้วอย่าบอกนะว่าจบแล้ว
ดงนางเงือกครับตู้เปิดแล้ว โอ้โห เมดูซ่านะครับ เมดูซ่าดิฟแข่งเป็นหินถ้าโดดออกได้ เมื่อมองมาทางเจ้ารีบหมุนตัวหันทันทีผมไปเป็นเทคนิคเวลาไม่ให้แข่งเป็นหินนะครับ ถ้าเมดูซ่ามองมาให้หันหลังทันที อยากจะบอกว่า มองไม่ออกครับ คือสกิลมันอลังการมากนะครับ แค่ไฟลุกนี่ก็มองไม่เห็นอะไรแล้วรอไปไหนต่อลบชนะโพไซดอนเจ้าสมุทรสุดท้ายก็มาเจอโพไซดอนครับเลือดหัวเพิ่งอุตลาอุตลาเรียบร้อยครับ
โพไซดอนกลับลงไหแล้วนะฮะว้าก็โอเคนะครับเป็นการปรับดันให้ยากขึ้นนะครับเหมาะกับเลเวลของคนในตอนนี้นะครับถือว่าค่อนข้างอึดนะครับไม่ถึงกับโหดแต่อึดสู้กันนานหน่อยจบครับสำหรับดันใหม่นะครับ ก็ประมาณนี้ถือว่าดีขึ้นนะครับท้าทายมากขึ้นแล้วก็เหมาะกับเลเวลที่สูงขึ้นนะครับ